ดูดีไหมดูสิเนื้อปูกับสปาเกตตี้กระเทียมพริกง่ายกว่านี้ไม่มีก็อร่อยกว่านี้ก็ไม่มีสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้เบสกับผมเรามาต้มสปาเกตตี้เราก็ต้องใช้เดชโกอยู่แล้วนะครับแล้วก็เราก็มีปูนะปูจากชันบุรียังเป็นโยไม่ใช่มันเป็นอันนี้ตื่นหรือยังตื่นแล้วแล้วเราเนื้อปูเราแกะออกมาแล้วแล้วเราก็แบบประเทศไทยเราก็ต้องมีพริกหน่อยมีกระเทียมแล้วมีน้ำมันมะกอกแล้วมีเนยเกลือพริกไทยแล้วก็ผักชีแล้วก็เราก็ต้องเริ่มโดยต้มสปาเกตตี้ก่อนสปาเกตตี้เราต้มประมาณ7-8 นาทีโอเคนี่สปาเกตตี้อยู่แล้วพอรู้สึกทุกคนมันอยู่นะเราก็ไม่ใช่น้อยเราก็ใช้ประมาณอันนี้ก็3 ขีดประมาณ3-5 ที่แล้วก็แบ่งกันใช้แบ่งกันกินนะครับตัวเบสเราก็ต้มสปาเกตตี้ก่อนครับเริ่มแล้วโอเคแล้วก็เอาสปาเกตตี้ต้มลงไปก่อนนะครับแล้วก็เราเอามือช่วยหน่อยช่วยลงไปอยู่ในน้ำแต่มือไม่ต้องมาต้มนะต้มแค่สปาเกตตี้อย่างเดียวก็พอแล้วก็ไม่ต้องให้มันอัลเดนเต้เกินไปจะไม่ต้องให้มันดิบเกินไปคนอิตาลีเขาชอบทานสปาเกตตี้ที่ข้างจะกรอบหน่อยนะแต่เราในประเทศไทยเราก็ให้มันแบบสุกพอดีนะครับแล้วก็ต่างหากเราก็ต้องเอาปูเอามาผัดแล้วก็เบสช่วยทุกแบบนี้หน่อยเด็กเอาแล้วสิแบบนี้ดีทุบเลยดีมากทุบครับเอาสักอีก2 ขีดก่อนแล้วเราก็เอาเนยมาใส่หน่อยนึงแล้วก็นอกจากนี้เราเอาน้ำมันมะกอกนิดมาครึ่งสิโอเคเดี๋ยวนี้เราเอาพริกกับกระเทียมลงในกระทะเลยนะครับเห็นไหมพริกทุบแล้วกระเทียมแล้วมาผัดเราต้องให้มันเผ็ดหน่อยนะประเทศไทยนะเห็นมันหอมทั้งกระเทียมหอมทั้งพริกหอมทั้งเนยหอมทั้งน้ำมันมะกอกโอเคสปาเกตตี้กำลังไม่สุกนะต้องใช้เวลาหน่อยนะผมบอกแล้ว7-8 นาทีนะครับเพราะว่ามันผัดเป็นสีทองนะกระเทียมย้ายมันไหม้นะแต่มันดำกันไปก็มันขมแต่มันแบบสีพอดีนะเบสขอพริกอีกสัก2 เม็ดก่อนแล้วกลัวแล้วก็ใส่ในกระทะเลยใส่ไปเลยโอเคนี่มากเดี๋ยวจะโอเคใส่ตรงนี้แล้วสีออกมาเดี๋ยวนี้เอาปูลงไปเนื้อปูที่เราต้มอยู่แล้วเนื้อปูที่เราแกะอยู่แล้วปูทะเลนะจากจันทบุรีนะครับแบบสดชิ้นๆใหม่ๆโอเคหอมไหมมันไม่ต้องผัดอะไรมากนะแค่ผัดให้มันร้อนผัดให้มันร้อนจะพอดีนะไม่จำเป็นพอทุกอย่างมันสุกอยู่แล้วเราไปตรงนี้อยู่แล้วแล้วก็ดับไฟหน่อยแล้วก็แค่นี้ก็พอแล้วก่อนพอรสชาติมันเรียบร้อยแล้วเราก็ให้มันแค่นี้พี่เชษค่ะ
วันนี้เชฟไปเที่ยวฟาร์มปูมาเหรอคะ โอ้เซ่หมดประเดี๋ยวแล้วก็นอนอยู่ที่นี่ไม่เป็นไรแล้ว วันนี้ปูอร่อยไหมคะ อ เชฟ ร่อยดูสิก็ยังเป็นๆอยู่ยังเป็นๆอยู่นะ แล้ววันนี้เชฟทานปูไปกี่ตัวแล้วคะเนี่ย วันนี้ตอนเช้าตั้งกุ้ง2 ตัวปู4 ตัวครึ่งแล้วอีกครึ่งตัวผมใส่ไปอยู่ในรถกลับบ้านเนื้ออร่อยมากสดไม่ยังไม่เคยเจอของสดจริงๆแบบนี้อะดูสิสปาเกตตี้กำลังพอดีดูสิเห็นไหมเดี๋ยวมันนิดต้องให้มันอัลเดนเต้นิดๆหน่อยๆนะแต่เดี๋ยวก็ชิมหน่อยนะแต่ต้องระวังนะเวลาชิมอันนี้มันนอนได้นะผมคิดว่าอีก1 นาทีพอเราพูดถึงอิตาลีก็แบบนี้พอดีอัลเดนเต้กรุบนะตอนนี้ประเทศไทยนะถ้ามันมากกว่าอัลเดนเต้สักหน่อยหนึ่งก็ไม่ต้องดิบนะก็ไม่ต้องสุกเกินไปก็ไม่เอานะเพราะมันพอดีทุกอย่างต้องทำอะไรที่พอดีทานพอดีเดินพอดีโอเคเดี๋ยวนี้ผมเอาเนยมาใส่เนยแบบนี้ก็ชิ้นเดียวเอาน้ำมันอีกนิดหน่อยแต่ไม่เยอะเกินไปไม่ต้องเพื่อเราใส่นี่พอเคลือบเวลาสปาเกตตี้เราใส่ไปอยู่คู่กับปูกับเนยให้มันแบบเคลือบพอดีโอเค best คุณมันเก่งช่วยดูหน่อยมันรู้สึกพอดีหรือเปล่าสุกพอดีหรือเปล่าทำไมรู้สึกไม่ต้องบอกดีทำไมดีนะคุณก็ต้องรับผิดชอบเรื่องอันนี้นะโอเคคิดว่าดีนะโอเคเดี๋ยวนี้เอาสปาเกตตี้เราต้มอยู่แล้วเราจากที่นี้มาอยู่กับปูที่นี้ไม่ต้องอย่าไปแบบบางคนก็บอกว่าต้องต้มแล้วก็ให้มันเย็นแล้วก็ทำมันร้อนอะไรไม่ใช่ต้องจากน้ำร้อนไปอยู่ในกระทะเลยอุ๊ยระวังโอเคตัวนี้แล้วก็ที่สำคัญน้ำที่เราต้มเส้นใส่ไปหน่อยนะน้ำที่ต้มเส้นก็ช่วยเส้นสุกอีกนิดหน่อยอันนี้พอแล้วเนยที่เหลือเราก็ใส่ไปเลยเพื่ออย่าให้มันเคลือบ เนยนี่สีสวยนะคะเหมือนเพรสซิเดนต์เลยนี่ค่ะเชฟ ก็นี่เนย president อยู่แล้วครับอันนี้ก็เนย president เนยมาจากฝรั่งเศสที่เรียก president นะ ได้หรือยังคะ ได้แล้วครับ เอา ลองสิคะโชว์หน่อยสิคะ โอเคโอเคก็เดี๋ยวเบสจะใส่พริกไทยสดๆหน่อยโอเคเดี๋ยวแล้วก็ใส่แล้วก็มีขึ้นช่ายหน่อยนะเพื่อสีแล้วก็เหลืออีกนิดพอรู้สึกเฮ้ยแต่มันอยากเห็นไปนะแล้วก็ทุกอย่างอีกน้ำอีกสักหน่อยหนึ่งพอมันสปาเกตตี้มันอมน้ำโอเคคนร้านจะชอบพริกมากกว่าพริกป่นก็ใส่ได้นะก็อย่าใส่น้ำตาลนะเขาอันนี้ไม่ใช่กาแฟนะอันนี้สปาเกตตี้นะครับครับผมต้องให้ทุกคนให้มันเจริญอาหารนะครับ ครับ สวัสดีครับโอกาสหน้าเราเจอกันใหม่นะมาลายก็ไม่รู้แต่เร็วๆนี้นะครับสวัสดีครับเดี๋ยวมานี่ก่อนนะแค่ผู้ช่วยนะอย่าลืมผู้ช่วยนะ best นะก็ชื่อ best the best ครับสวัสดีครับ